ทะเลจ๋าปูมาแล้วจ้าว้าวปูเราไปตรงนู้นได้ไหมทำไมลูกหรือว่ารอพ่อตื่นก่อนปูระวังลื่นลงนะอุ้ยพี่ปูอ่ะมันคือตัวอะไรอ่ะปูรู้แล้วแม่มันคือเวลามันมีปลามันอยู่ตรงนี้แล้วมันมีปากแล้วไหนมันก็จะฉกขึ้นมากินแล้วมันก็จะมุดเข้าไปแล้วมันเป็นตัวอะไรไม่รู้เหมือนกัน แต่ตัวมันยาวมากแมงกะพรุนเปล่าไม่ใช่ขุดมาดูดิมันไม่ตายไม่ช่วยมันได้ไหมอะไรลูกไม่ช่วยมันได้ไหมมันยังไม่ตายเอาอะไรจับอ่ะเอารองเท้าหนูมาเลยถอดรองเท้าข้างหนึ่งเดี๋ยวเขาก็บินแล้วปีก็หายไว้แล้วปูเจอปูไหนครับปูอะไรลูกไหนขอดูชัดๆหน่อยสิโอ้ยไม่เห็นตามันด้วยอ่ะใช่ไงขวัญจ๋าหนูมาดูปูแล้วพี่ปูเจอปูมาดูเร็วให้ลองดูปูเห็นไหมหนูเห็นตาไหมเห็นตาปล่อยงั้นปล่อยเขาเสร็จหรือยังคะยังไม่เสร็จหรอคะให้เจ้าหญิงอยู่ตรงไหนเอ่ยให้เจ้าหญิงนั่งตรงไหนคะให้เจ้าหญิงนั่งตรงนี้แล้วนางเงือกล่ะเจ้าหญิงผมทองเหรอเจ้าหญิงอะไรเจ้าหญิงนางเงือกเอาพ่อมานี่ถ้างั้นเราไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำเลยไปโอ้ยชุดนี้มันไม่ใช่ชุดว่ายน้ำเราไม่เอามาไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำเพื่อนนะน้องเอาเลยเร็วกระโดดโอ้โหไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำบ้าอุ้ยช่วยนะโพครับจับมือกันแล้วโอ้ยเร็วระวังเพื่อนแรงอ่ะว้ายขวานหน้าไม่เอาโหช่วยน้องหน่อยขวัญจ๋าขวัญอุ๊ยเจออะไรอ่ะหนูเจออะไรคะอย่าไปไกลอ้าวพูดพูดด้วยดูน้องเลยปูทะเลจิ๋วนี่คือ
ที่ชายหาดค่ะหาดตาแหวนนะคะทรายขาวฝั่งนี้สิมีที่ให้นั่งเล่นจะเป็นซุ้มนี่จะเป็นอย่างนี้ค่ะเรามาหาหลวงปู่ทวดภูเขาเอ้าเอาเลยแล้วเอามาภูเขาลงถอดรองเท้าก่อนจะไปแล้วนะเขาจะไปแล้วเขาจะไปแล้วไปแล้วว้ายเสี่ยวอ่ะธรรมดาอุ้ยโอ้ยไม่นั่งแล้วไม่เล่นแล้วแบบนี้ไม่เล่นนะดูอันใหม่ค่ะจะไว้มาไหวเราจะมาได้ทำเองนะไม่ใช่ลมทำให้อยากเล่นไหมดูเขาเล่นดูเนี่ยเขาเรียกอะไรพ่อสเก็ตเหรอโอ้เรือดูเขาเล่นนะเขาเล่นอะไรเขาเล่นอะไรสเก็ตสกีเหรอเจ็ตสกีอ๋อเขาเรียกเจ็ตสกีเหรอนี่เข้ามาตรงนี้แล้วเราไม่ได้อ่านป้ายอ่ะอ๋อเจอตลาดแล้วไม่ใช่คู่กับปูกับแต่ปูกับกุ้งกับปูไม่ปูอยากกินหอยนะเขากินกันยังไงมาทางนี้ก่อนเขาเรียกว่าหอยอะไรไหนหอยตัวนู้นอ่ะหอยเชลล์เขากินยังไงหอยตัวย่าง250แค่ยังไม่พูดไหนคะพอก่อนโอเคแม่ขอเลือกนี่ตัวใหญ่ๆเลยแต่ปกติที่เราเห็นมันตัวเล็กนะคะกุ้งแช่บวยเขาเรียกว่ากุ้งแช่บวยมันเดินแช่บวยแล้วมันก็ยังมีชีวิตมันเดินลงทะเลแม่ไม่รู้หรอกเขาชื่อมันแบบนี้เขากุ้งแช่บวยหอยอ่ะแม่หอยสังต่างหากพี่จ๋าดูครับหอยเดี๋ยวพี่เขาทำให้ไม่เอากี่ตัวเที่ยวมาให้หน่อยนะไม่รู้ว่าได้กี่ตัวอันนี้เป็นเท่าไหร่เลยรวมกันใช่ไหมโอเคย่างไหมคะย่างค่ะย่างนะอันนี้ก็ทำให้สำเร็จเลยใช่ไหมคะใช่ค่ะเลยให้นะครับค่ะล้างปูนี่นะคะลูกปูค่ะปู480อันนี้เป็นปูเต็มค่ะรับประกันมันยังดิ้นอยู่เลยใช่กับบ้านเอาแค่นี้ก่อนค่ะเท่าไหร่เลย
นี้ครูมาแวะที่หาดนวลครับ ครูเราต้องไปโขดหินฝั่งโน้นไหมครูเริ่มมีแดดแล้ว สุ่ม ไม่รู้สิลูกรู้จัก ๆแล้วก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ ใช่เราไม่ค่อยรู้จัก รู้แต่ว่ามันเป็นหอยเป็นเปลือกหอย ตอนนี้ก็เป็นเปลือกหอยเนี่ยแม่ แต่ไม่รู้เป็นพันธุ์อะไร ใช่เรารู้จักเฉพาะที่เรากิน ป้าครูมาทางนี้ไหมไปทางโน้นเลยเหรองั้นต้องรีบเดินคุณพ่ออยู่นู่นนะเดี๋ยวคุณพ่อจะกลับเรายังไม่ได้ถ่ายรูปกันเลยพ่อจ๋าขอถ่ายอีกรูปหนึ่งขวัญขุดหาอะไรเนี่ย เจออะไรไหมคะขวัญจ๋าเอ้าคุณพ่อเดี๋ยวพ่อจะนั่งละหนูไม่นั่งยังไม่นั่งมันไม่นั่งโอ้ดูสนุกไหมครับขวัญสนุกไหมลูกเที่ยวรอบนี้สนุกไหมครับ ไม่ไปไม่ไปขวัญไม่ไป